วัสดีครับเช้านี้เราอยู่กันที่เขาศูนย์ที่ไหนเอ่ยอำเภอพานทองอำเภอฉวางตำบลไม้เรียงจังหวัดนครศรีธรรมราชแต่โดนไกลมากนะที่อื่นอ่ะทางสบายกาแฟวัดนครศรีธรรมราชของเรานะคะประทับใจมากเลยค่ะทริปเช้านี้สวยมากอากาศดีฟินมากเลยโอเคหายใจลึกได้ที่ปอดเสื้อคู่กอดกันหน่อยจ้ารักกันนิดนึงอิจฉาหน่อยข้างหลังอิจฉาหน่อยข้างหลังเดินทางกันหน่อยนะจ๊ะเป็นความรักเหม็นความรักโอเคก็เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูร้านกาแฟที่ว่าสวยๆวิวดีใช่ไหมลานสกาค่ะแล้วก็ไปที่ลานสกาแล้วก็ไปด้วยคีรีวงศ์หมู่บ้านที่อากาศดีที่สุดนะคะน้ำตกค่ะละลาการละลามาเที่ยงที่คีรีวงศ์นะคะวันนี้จะมาทานอาหารแล้วก็ทานขนมทานน้ำชากาแฟสำหรับตอนเที่ยงวันนี้นะคะค่ะเชิญนะคะเชิญมาเที่ยวด้วยกันค่ะหมู่บ้านที่อากาศดี